วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการ BDMS Wellness Club กับผมหมอแอมนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะมาคุยกับภัยเงียบนะครับภัยเงียบแสดงว่าเขาไม่ค่อยโชว์ตัวแอบซ่อนอยู่ในร่างกายเรานะครับอาทิตย์นี้ขอตั้งชื่อตอนว่าความเครียดภัยเงียบร้ายทำลายร่างกายเรานะครับอะไรคือความเครียดครับหมอแอมนะครับในอดีตเองเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยอาจจะเห็นว่าความเครียดคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับเราจะสนใจร่างกายเราตับดีไตดีกล้ามใหญ่ไขมันน้อยนะครับแต่ในยุคสมัยการวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยที่เจริญก้าวหน้าไปมากขึ้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพอจะมีข้อมูลในเลือดเราเนี่ยหรือการเจาะหรือการตรวจนะครับที่บ่งบอกไปถึงสภาวะความเครียดของจิตเราได้แล้วนะครับอวัยวะที่กำหนดนะครับหรือว่าควบคุมความเครียดในร่างกายแน่นอนครับคือสมองกับอีกส่วนหนึ่งคือต่อมหมวกไตต่อมหมวกไตภาษาอังกฤษเรียก adrenal gland เป็นต่อมเล็กๆอยู่บนไตทั้งสองข้างนะครับใครเคยดูหนังจีนเนี่ยเวลาเขาแมะเสร็จเนี่ยเขาอาจจะเรียกต่อมหมวกไตว่าชี่หรือพลังชีวิตนะครับถ้าชี่เยอะพลังชีวิตเยอะเรี่ยวแรงดีนะครับปัจจุบันเนี่ยต่อมหมวกไตเนี่ยหลั่งฮอร์โมนสำคัญเนี่ย2ตัวที่เกี่ยวกับความเครียดตัวที่1ชื่อคอร์ติซอลมีในทางสายกลางโอเคมีเยอะเกินไปเรียกเครียดอีก1ตัวเรียก DHEA นะครับ DHEA หรือฮอร์โมนต่อต้านความเครียดนะครับเขาทำงานบาลานซ์กันนะครับฮอร์โมนเครียดเยอะตัวนี้เหลือน้อยฮอร์โมนเครียดน้อย DHEA เยอะนะครับแสดงว่าจำง่ายๆครับคอร์ติซอลต้องอย่ามีเยอะ DHEA ต้องมีเยอะๆนะครับเวลาคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนเครียดเยอะเป็นไงครับก็จะส่งสัญญาณผ่านสแฟงนิกเนิร์ฟขึ้นไปที่สมองครับแล้วก่อให้เกิดผลเสียหลายอย่างเวลาเรามีคอร์ติซอลเยอะเกิดสารอนุมูลอิสระเยอะนะครับหรือที่เขาเรียกว่าฟรีเรดิคอลทำลายเซลล์ทำลายร่างกายทำให้เราเจ็บป่วยนะครับเวลาเขามีสารฮอร์โมนเครียดเยอะก็ก่อให้เกิดการอักเสบเยอะนะครับจดไว้ก็ได้นะครับเป็นการบ้านว่าสารการอักเสบถ้ามีเยอะไม่ดีเช่น CRP นะครับ NF-κB เริ่มยากแล้วไม่ไปไกลเนาะดึงกลับมาหน่อยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเครียดมากจะอักเสบเยอะปวดหัวไมเกรนปวดประจำเดือนปวดเส้นปวดเอ็นอักเสบง่ายรอยช้ำง่ายอาการนี่จะเริ่มมาไม่สบายตัวลามไปจนถึงว่าเวลาฮอร์โมนเครียดมากๆเนี่ยจะไปกดเม็ดเลือดขาวนะครับทำให้เม็ดเลือดขาวหน่วย CD4 หรือว่าหน่วยฆ่าเชื้อโรคนะครับหน่วยเซลล์เพชฌฆาตหรือว่า NK เซลล์ทำงานน้อยลงภูมิต้านทานก็ตกนะครับเวลาเราเครียดนะครับเหมือนที่หมอบอกเวลาเราเครียดมากๆตื่นมาไม่สดชื่นภูมิต้านทานตกลึกลงไปอีกนะครับเวลาเรามีฮอร์โมนเครียดเยอะเนี่ยก็จะไปส่งผลทำให้เทโลเมียร์ใครจำเทโลเมียร์ได้บ้างในตอนก่อนๆนะครับเทโลเมียร์คือปาต้องโกคือโครโมโซมของร่างกายเรานะครับเทโลเมียร์คือฝาปิดเล็กๆนะครับสั้นลงมากขึ้นเครียดมากสั้นเยอะสั้นเยอะสั้นเยอะแก่วัยป่วยง่ายนะครับถ้าเครียดน้อยสั้นช้ามีการวิจัยไว้หมอมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าคน1คนนะครับกับอีกคนหนึ่งนะครับน้ำหนักเท่ากันอายุเท่ากันคนหนึ่งสูบบุหรี่ครับวันละ1ซอง40 ปีติดต่อกันนะครับเทโลเมียร์เนี่ยสั้นลงมากกว่าคนไม่สูบ7.4 ปีคือแก่ไวกว่าคนไม่สูบ 7.4 ปีนะครับอีก1คนนะครับคู่หนึ่งนะคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งไม่อ้วนคนหนึ่งเป็นโรคอ้วนจากการวัดไขมันเกิน 32% ผู้หญิงไขมันเกิน 28% ผู้ชายอย่างที่เราคุยกันในตอนที่ผ่านมานะครับคนอ้วนแก่ไวกว่าคนไม่อ้วน 8.8 ปีนะครับอันสุดท้ายเขาวิจัยว่าผู้หญิงเครียดกับผู้หญิงไม่เครียดนะครับผู้หญิงที่เครียดคือเจาะเลือดและมีคอร์ติซอลสูง DHEA ต่ำผู้หญิงที่ไม่เครียดคือมีคอร์ติซอลน้อยมี DHEA เยอะนะครับคนที่เครียดกว่าเนี่ยแก่ไวกว่าคนไม่เครียด10 ปีโอ้โหนะครับแสดงว่าความเครียดเนี่ยทำลายโครโมโซมมากกว่าบุหรี่กับความอ้วนอีกนะครับเห็นหรือยังครับว่านี่ภัยเงียบและภัยร้ายเลยนะครับนี่คือสิ่งสำคัญครับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เราเสพข้อมูลข่าวสารต่างๆหมอไม่ได้บอกว่าเราอ่านอินเทอร์เน็ตไม่ได้เสพข่าวสารไม่ได้แต่เราต้องมีสตินะครับตื่นเต้นได้แต่อย่าตื่นตระหนกคิดบวกไม่ใช่คิดลบวางแผนให้ดีนะครับเราต้องพยายามส่งความเมตตาส่งความสุขหรือคิดบวกมากๆนะครับจะมีผลกับร่างกายเราถ้าเราคิดลบเราก็จะหลับไม่ลึก
ร่างกายเราก็ไม่ดีภูมิต้านทานเราก็ตกนะครับงั้นอะไรก็ตามเช่นบางอย่างเป็นเฟกนิวบ้างบางอย่างเป็นข่าวไม่ดีบ้างเราอ่านวันละรอบก็พอครับแล้วเราก็ตกผลึกวิเคราะห์แยกแยะว่าอะไรสมควรอะไรไม่สมควรคิดบวกเยอะๆนะครับใครที่เริ่มเก่งขึ้นนะครับตอนต่อๆไปหมอจะมาเล่าเรื่องโรคเครียดอีกนะครับการนั่งสมาธิครับในปัจจุบันเนี่ยมีการวิจัยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการทำให้จิตเราสงบใครอยากให้เป็นวิทยาศาสตร์คือสมองคนเราครับเวลาเราตื่นเนี่ยจะเป็นคลื่นเบต้าเวฟทำงานเยอะเป็นคลื่นแกมมาเวฟทำงานคิดมากเวลาเราเริ่มหลับจะเป็นอัลฟาเวฟเริ่มช้าเป็นเทต้าเวฟช้าลงและเวลาเราหลับลึกนะครับจะเป็นเดลต้าเวฟคือนิ่งสงบมีการวิจัยว่าคนที่นั่งสมาธิเนี่ยเก่งๆนะครับแล้วสงบสมองเนี่ยเป็นคลื่นเดลต้าเวฟแสดงการนั่งสมาธิคือชักนำให้สมองสงบหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาซ่อมแซมตัวเองชะลอวัยไกลโลกนี่คือเคล็ดลับครับว่าวันนี้ก่อนจะจบเรื่องตอนความเครียดนะครับคิดบวกนะครับสร้างสรรค์แบ่งปันนั่งสมาธินะครับแล้วเชื่อเถอะครับนี่คือเคล็ดลับครับในการที่เราจะคุมจิตตัวเองอย่างน้อยๆครึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะครับปิดมือถือให้หมดปิดทีวีให้หมดปิดวิทยุให้หมดนั่งเฉยๆใครไม่เก่งเดินจงกรมใครไม่เก่งสวดมนต์ใครเก่งแล้วลองนั่งดูให้จิตสงบอย่าวอกแวกซุกซนนะค่อยๆฝึกไปครับหมอพูดอย่างนี้บางวันหมอก็นั่งแล้วไม่นิ่งบางวันก็นั่งแล้วสงบดีเราก็ต้องฝึกทุกวันนะครับวันนี้ขอฝากเคล็ดลับไว้เท่านี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่เหมาะสมสงบร่มเย็นต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตสุขกายสบายใจนะครับขอบคุณมากนะครับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ